ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Super League ใช่ป่าวะอ่านงี้ป่าวะไม่รู้ไม่ค่อยสนใจชื่อเกมนะเพราะว่าอ่านไม่ออกอืมมาวันนี้นี่ไงมันมีเขียนอยู่แฟนเพจ Monster Super League นะครับผมไม่แกล้งโง่ไปงั้นจริงๆผมรู้แล้วมันชื่อเกมอะไรมาวันนี้เราจะมาทำอะไรดีคือผมเล่นเกมนี้มาได้สักพักนะครับเล่นมาจนเลเวล10แล้วก็อันนี้จะมาทำอย่างเดียวนะครับนั่นคือซุ่มตัวนะครับมันก็น่าจะมีอยู่ทุกเกมแล้วล่ะไอการซุ่มตัวอะไรเนี่ยเราก็จะมาทำการซุ่มตัวกัน1ครั้งนะครับก็ในเกมนี้ครับมันก็จะมีพวกเนี่ยครับเป็นพวกมอนเตอร์ครับเป็นพวกอย่างนี้แล้วก็จะมีแบ่งธาตุกันด้วยนะครับแบ่งแต่ละธาตุไปก็เหมือนประมาณเกมไอ้นี่ครับโปเกมอนไงประมาณโปเกมอนเพราะว่ามันเวลาเราไปต่อสู้ตามดันเจี้ยนเนี่ยมันก็สามารถจับมอนเตอร์ตัวนั้นมาเป็นของเราได้นะครับก็ประมาณโปเกมอนนั่นแหละก็จะมีแบ่งไปนะครับถ้าเราดวงดีนะเราก็จะเจอพวกมันตามตามด่านดันเจี้ยนต่างๆครับแต่เราจะมาซุ่มเหมือนครับเพราะเราขี้เกียจไปตามหาพวกมันแล้วมอนเตอร์ในแต่ละที่นี้มันก็จะแบ่งเป็นแบบว่าเป็นระดับพิเศษด้วยนะครับระดับพิเศษพวกนี้มันก็จะแบ่งมันก็จะแบบว่าเป็นระดับที่สูงยิ่งกว่าระดับพวกนี้ต้องขอบอกก่อนว่ามอนเตอร์ในเนี้ยมันมีตั้งแต่ระดับ1 ถึง 6 ดาวนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มดาวให้มันได้นะครับถึงเราจะตันที่6 ดาวเนี่ยแต่การที่จะทำให้มันเหนือยิ่งไว้ประมาณถุยลิ้นพันเนี่ยแต่การที่เราจะทำให้มันเหนือยิ่งกว่านั้นเนี่ยเราก็ต้องมีเป็นทำให้มันเป็นระดับพิเศษนะครับเขาเรียกว่าระดับเลเจนด์คือระดับตำนานนะครับผมเรียกมันระดับตำนานแล้วกันที่เกียรเรียกว่าระดับพิเศษนะครับผมจะมาเปิดลุ้นตัวเนี่ยผมไม่ได้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเกมเนี่ยครับผมจะมาซุ่ม600ค่าเงินในค่าพวกค่าเพชรในนี้มันเป็นค่าอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ผมจะเรียกมันว่าเป็นเพชรแล้วกันนะครับที่จริงมันก็ไม่ใช่เพชรหรอกแต่ผมก็จะเรียกมันว่าค่าเพชรแล้วกันนะก็เนี่ยครับ10 ครั้งบวก1ใช้600เพชรแล้วผมมีอยู่655เพชรนะครับผมก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาไปเลยก็ช่องเต็มไม่ทราบลืมเคลียร์ช่องเดี๋ยวต้องขอเวลาแป๊บนึงครับเคลียร์ช่องแป๊บกูจะเคลียร์ช่องยังไงดีวะเนี่ยเคลียร์ช่องพวก3 ดาวผมก็อยากจะเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่ามันมีค่า3 ดาวแม่งไม่ใช่หาง่ายๆนะเว้ยที่ผมไม่มีตังค์50,000เลยดิตอนเนี้ย100,000กูต้องยอมสละ50เพื่อจะมาทำอย่างนี้แล้วก็กดปลดปล่อยตัวนี้แค่ตัวเลยมันก็จะครบพอดี11 ช่องเสียเพชรไปครับ50เพชรซึ่งไม่คุ้มมาซะเลยมาครับไปอุ้ย4 ดาวว่ะตัวอะไรทออะไรวะนะ
อ้าวเฮ้ยเป็นไรอ๋อไอ้เฮียอยู่ดีค้างไอ้สัตว์กูก็ตกใจนะครับถ้าเกิดว่าเป็น4 ดาวเนี่ยแสงมันจะเป็นสีฟ้านะครับแต่ถ้าเป็น3 ดาวแสงมันก็จะเป็นสีส้มสีธรรมดานะครับเรามาตัวต่อไปกันเลยดีกว่าปังเนี่ยแสงก็เป็นนี้ครับถ้าเกิดเป็น3 ดาวเราก็พลาดนะครับเบสเบรดเบรดไปตัวต่อไป4 ดาวมิกโอ้โหเฮีย3 ดาวมาบ่อยจังเลยเนาะเบรดอีกแล้วเบรดมึงมาบ่อยจังเลยเบรดโอ้โห4 ดาวไม่มาให้กูเลยเหรอมาตัวเดียวแล้วก็หายไปอะไรนะมินิแคสคืออะไรวะมินิแคสแมวแมวแคสนี่มันแมวใช่ไหมโอ้3 ดาวแกอะไรวะตัวเดิมเลยเย็ดเคมึงจะมาทำคุ้ยอะไรอืมตัวอย่างงี้ตัวมันเดินตัวประเดินมาเรื่อยๆมันก็เครียดเหมือนกันนะฮะตัวต่อไป4 ดาวโอ้โห3 ดาวอีกแล้วโมนาโมนาอ๋อไอตัวนั้นอืมตัวอะไรโอ้โหรักกูไปไหนเนี่ยมึงมานี่เป็น10 ตัวแล้วนะซ่าตัวต่อไปผมลืมบอกไปนะใน10 แพ็คเนี่ยมันจะมีกำหนดมาเป็นตัวเลเจนด์1 ตัวนะครับก็คือตัวระดับพิเศษนั่นเองครับ1 ตัวฮะได้มาแน่ๆเลย1 ตัวนะครับโอ้3 ดาวกูได้4 ดาวตัวเดียวใช่ไหมตกลงโคอุสมันได้แต่ตัวเดิมๆวะเฮ้ยตัวที่10 4 ดาวโอ้โห3 ดาวกูลาก่อย Candle Ling โอ้โหกูแม่งจริงๆอยากจะร้องไห้มาดูตัวระดับเลเจนด์กันเลยดีกว่าป้ายเลเจนด์ก็อยากได้4 ดาวแล้วไป3 ดาวไอ้สัตว์ตัวดีๆหน่อยชีสซีสตาร์คือตัวอะไรวะโอ้โหจะบอกว่าดีหรือไม่ดีดีวะเฮียกูโอ้โหเฮียไม่ค่อยคุ้มเลยมันไม่ค่อยคุ้มจริงๆว่ะเครียดฮะแล้วพอเราได้ตัวมานะฮะตัวของเกมนี้เราก็จะมาสามารถถ้าเกิดว่าเราได้ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้รับเพชรนะครับก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะมันคุ้มเปล่าวะไม่น่านะตัวซ้ำแม่งโคตรเยอะซาดแต่ตัวซ้ำมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับอยู่ไหนอีกตัวนึงวะนี่ตัวซ้ำมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับแต่สำหรับผมมันก็อยากได้ตัวใหม่ๆบ้างดูที่ตัวมันก็ไม่ใช่น้อยไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้เขาบ้างไม่ทราบได้ตัวเหี้ยกูได้มันขวย4 5 3 2ต้อง2 ตัว 2 3 ตัวขวยพ่อ
สัตว์หัวร้อนไปแล้วกว่าจะได้มาแต่ละเพชรแม่งมันไม่ใช่ง่ายๆอ่ะแม่งต้องเก็บเยอะนะครับก็คลิปนี้ครับคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับคุ้มหรือเปล่าไม่รู้ที่รู้คือเจ๊งดูแม่งเต็มหมดทีอ่ะถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ามีลมมีอะไรเข้าใหม่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมว่าจะมาเล่นเกมนี้แหละจะมาบอกระบบของเกมนี้นิดๆหน่อยๆนะครับก็คอยติดตามกันด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้า see you